ครับทุกคนครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายทุกท่านนะครับเดี๋ยวมองมาที่ด้านหน้าเนี่ยที่ผมยืนนี่นะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการนะครับมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากครับแต่ถ้าปฏิบัติตามมันจะเร็วขึ้นที่มานั่งเนี่ยที่จะรอรับผลการดูผู้ป่วยถูกต้องครับที่ขอให้ดูท่านเนี่ยนั่งเนี่ยสวมรองเท้าเพื่อถอดบางท่านยกขาแล้วก็เก้าอี้นะครับที่นี่แล้วก็เรารับของได้มาท่านสวนะครับเรารับของรองเท้าเพื่อถอดนะครับใส่รองเท้าเดินออกมานะครับพิธีการนะครับพอท่านผู้ว่ามาถึงท่านผู้ว่าเนี่ยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงรัชกาลที่ 10พระองค์ท่านทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้ว่านะครับเป็นผู้อัญเชิญสิ่งของพระราชทานที่อยู่ด้านหน้าท่านเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับในถุงก็จะประมาณ12 รายการน้ำหนักประมาณ17 กิโลยกไหวไหมครับมีท่านไหนจะตลาดติดไหมครับก็สักพักท่านสวเนาะได้นำเงินมาช่วยนะครับมาสมทบช่วยให้กับครอบครัวที่เสียชีวิตแล้วก็ตอนนี้จะมีการแจกถุงยั้งชีพนะครับลุกขึ้นยืนนะครับลุกขึ้นยืนแล้วก็ออกมาด้านหน้าเนี่ยท่านผู้ว่าก็จะเดินมาปุ๊บท่านก็จะรับที่ตรงหน้ารูปในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับเสร็จแล้วก็จะมาที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 10เปิดโปรยดอกไม้นะครับเสร็จแล้วท่านจะกลับไปนั่งท่านนายอำเภอก็จะกล่าวรายงานสถานการณ์เหตุภัยที่เกิดในพื้นที่นะครับที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไม่น่าจะนานนะครับนาที2 นาทีนี่แหละเสร็จแล้วก็จะมอบถุงพระราชทาน1 ถุงเนี่ยให้ท่านนายอำเภอเป็นตัวแทนอำเภอรับนะครับพอเสร็จแล้วก็จะมาที่ด้านหน้าท่านที่นั่งอยู่ด้านหน้าเนี่ย15 ท่าน 16 ท่านเนี่ยรวมทั้งญาติของผู้เสียชีวิตอะไรนะครับก็จะมอบให้คือไม่ต้องลุกแถวหน้าเนี่ยนะครับแถวหน้าเนี่ยตอนท่านผู้ว่าไปมอบเนี่ยไม่ต้องลุกนะครับนั่งอยู่ที่เก้าอี้นะครับแต่รองเท้าสวมนะครับไม่ถอดรองเท้านะครับไม่ยกขาที่บนเก้าอี้พอท่านเดินไปมอบเนี่ยตั้งแต่เก้าอี้ตัวแรก1 2 3มาเรื่อยๆจนครบ16 ท่านนะครับก็จะมีถุงพระราชทานไปมอบให้ที่เก้าอี้นะครับไม่ต้องลุกขึ้นยืนนะนั่งอยู่ที่เก้าอี้เลยพอมอบด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ว่าจะกลับไปยืนที่ด้านหน้าตรงกลางด้านหน้านี่ครับเป็นถุงยั้งชีพพระราชทานนะครับจากในหลวงรัชกาลที่ 10นะสมมติว่าแถวหน้าครอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแต่บางทีท่านอาจจะฟังแบบเราพูดเร็วหน่อยนะแล้วเดี๋ยวจะอยู่กำกับแถวให้ก็จะมอบแถวที่ 2เนี่ยพอเขาบอกแถวที่ 2ลุกนะครับลุกขึ้นยืนพอลุกขึ้นยืนปุ๊บขวาหันทางไหนครับขวาหันทางไหนทางนี้นะพอขวาหันปุ๊บเดี๋ยวเจ้าที่เขาจะอยู่หัวแถวเขาจะเก็บคูปองสีฟ้าในที่ตั้งถือเลยพอเดินไปปุ๊บหัวแถวเนี่ยจะเก็บคูปองต้องมีคูปองนะครับเพราะว่าน่าจะมีทุกท่านเลยไหนอันนี้ก็นะครับผู้ว่านะครับได้นำถุงพระราชทานนะครับมาให้ชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบนะจากวัฏภัยครั้งนี้นะครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประโยชน์อัศวทิชโยจุดมอบถุงยั้งชีพแถวที่ 2ลุกเลยนะครับแล้วก็
นะครับ ขอเป็นกำลังนะครับ ช่วยยกนะครับเชิญเลยครับ เจ้าหน้าที่นะครับช่วยยกถุงด้วยนะครับจิตอาสาพระราชทานจิตอาสาภัยพิบัตินะครับ ช่วยพ่อแม่พี่น้องยกถุงพระราชทานด้วยนะครับ เรียนเชิญคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดพิจิตรด้านหน้าเวทีนะครับ เพื่อร่วม ตอน มอ นี้ บถุงยังชีพ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรกำลังมอบถุงพระราชทานจากในหลวงนะครับ แถวต่อไปลุกเลยนะครับลุกขึ้นมาเลยครับ เจ้าหน้าที่ช่วยยกหน่อยนะครับดูแล้วพ่อแม่พี่น้องเราอายุเยอะแล้วนะครับอาจจะยกถุงพระราชทานไม่ไหวนะครับต่อแถวเข้ามาเลยนะครับ ต่อแถวเข้ามาเลยครับ ลงนะครับลงสัญลักษณ์ขอแป๊บขอเอาเลยนะเดี๋ยวนี่ตามประกบตรงนี้ช่วยยกกันไปเลยเนาะไปแล้วค่ะ พระบรมรัชกาลที่ 9 ก็อยู่ที่มือขวาเรานะครับ แล้วรัชกาลที่ 10 อยู่ทางมือซ้ายนะครับ จากพระไทยจิตจะได้เป็นทางเดียวกันนะครับรัชกาลที่ 9 ให้มือขวาเราจับมือขวาจับรัชกาลที่ 9 ครับรัชกาลที่ 10 อยู่ทางมือซ้าย ครับเวลาถ่ายรูปออกมาจะได้ดูสวยงามนะครับลำเลียงถุงพระราชทานเข้าไปได้เวทีเลยนะครับแถวต่อไปลุกเลยครับ จิตอาสานะครับช่วยประกบคุณยายหน่อยครับพอดีขาไม่ค่อยดีครับ
ก็รับถุงพระราชทานครับจากผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเนาะแล้วก็จะมีบรมฉายาลักษณ์ของร.9 กับร.10 นะครับให้กับชาวบ้านด้วยนะครับครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อพี่น้องประชาชนคนตำบลเนินปอนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับร่วมกับมูลที่ราชการทุกข้อเชิญถุงพระราชทานมามอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเรา